tears and I won't pretend that I make it out just to fall on my head. Wake up strange, take the walk downstairs, hit one up on the corner and pay for my rent. We are the Christian Craig. ทุกคนอยู่ดีๆเราก็มาเจอคนนี้โผล่มากระบี่ได้ยังไงงงมากคุณคือใครคะผมมากสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่คาเฟ่เทลโซโครสเอาว่ามันไม่ใช่ เกิดอะไรขึ้นทำไมอยู่ดีมันคือทริปอะไรเขาเรียกว่าปุบปับทัวร์เหรอเราจะไปสาธิตการกินน้ำมะพร้าวกลางเกาะเที่ยแบบที่ไม่ต้องปีนต้นมะพร้าวเองโคตรเด็ดการจะไปเรือที่ถูกต้องและคอมพลีทที่แท้จริงคือต้องมีฝ่ายซัพพอร์ตอาหารแบบนี้นะคะเว้ยเหี้ยเกิดอะไรขึ้นคะเกิดอะไรขึ้นเสียงดังแครกทุกคนคะตอนนี้อยู่ดีๆก็โผล่มาที่จังหวัดกระบี่ข้าวจะให้ถูกก็คือคาพรีคาพรีไหมจริงๆก็คือกระบี่นั่นเองนะคะก็ตอนนี้กำลังนั่งเรือหางยาวไปเกาะห้องซึ่งกี่บาทอะโก2,500 นะคะจริงๆไปกันได้หลายคนเลยแต่เรามีกันแค่4 คนตอนนี้เราถึงเกาะห้องแล้วห้องอะไรห้องเชือดปะเฮ้ยเมาห้องเบอร์อะไรคะ369ค่ะคือกลับมาแต่ว่าไม่ได้ขอเบอร์คนเรือไว้นะคะ ก็คืองงยืนรออยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วเรือไม่มารับมึงหรือว่ามึงบอกเขาว่าพี่ไม่ต้องรอนะคะกลับได้เลยเงี้ยหรอเขาเข้าใจกันหรือเปล่าเที่ยวเดียวปะว่า2 ชั่วโมงนะอ๋อหรอหรือว่าเขานอนหลับไปแล้วตอนนี้พี่ทหารก็คือประกาศหาอยู่นะคะซึ่งก็แบบฮัลโหลไม่รู้ลำไหนฝนตกด้วยค่ะตอนนี้ก็เอามือถือซูมหาเรืออยู่พอมา1 ชั่วโคตรไม่ใช่1 ชั่วโมงใครเป็นคงทำทำไมมันอีเล็กเลยค่ะจังวะทุกคนตอนนี้เป็นเวลาตี 5 กว่านะคะเราตื่นมาแบบเช้ามากเพื่อที่จะมาดูแบบ sunrise แล้วก็รอน้องจีนกับน้องโกซึ่งแบบกำลังมาเจอที่ล็อบบี้นะคะเช้ามากเมื่อคืนไปกินข้าวต้มกันมาปะไม่ก็คือกินไวน์เสร็จแล้วก็กลับเข้าห้องหรอจีนมันกลับเข้าห้องแล้วมันหลับหนูไปนั่งกินเบียร์ต่อกับพวกพี่อยู่หน้ากระท่อมSo take time